ด้วยนะที่ไปรับดิ ได้ครับผมให้ขอบคุณ ถึงแล้วบอกนะครับ ผม เจอได้ที่ร้านสวยจริงๆนะคะ ครับผม ส่วนตรงนู้นอ่ะ ต่อไปนะครับผม นู้นอ่ะสวยหน่อยพี่เอ็ม ทางร้าน ค่ะขายอะไรเอ่ยไม้ผลทุกชนิดพลาสติกแล้วก็สด ทำติดแล้วส่งนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่ร้านแข่งนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมทั้งต้นไม้ผมนะครับผมมีอะไรบ้างเรื่องแต่ยังลงมาเรียนรู้ที่คุณพ่อคุณพ่อมาทำ ต่อไปเลย สวย สมาน สมานทำไม้ ผัดไม้เป็นไม้ผลเหมือนกัน สมานทำไม้นะครับผมมี เป็น ไม้ ไม้ ผ ผ ล ล มีไม้เลย ขนมแดงด้วย ผมเสกขนมจีนนะมีขนมแดงด้วยเป็นมีกาแฟอาราบิก้ามีกาแฟด้วยมีกาแฟ มาจากต่างประเทศเหรอคะ น่าจะเป็นไม้พันธุ์ของประเทศนะกาแฟอาราบิก้ามะขาม มะขามเปรี้ยวยักษ์ อืม มะขามเปรี้ยว